อยากรู้ว่าจะอึดหัว มาไม่สนใจไม่ลูกปักเก่าไม่ใส่ไม่ดีเว้ยเพราะว่าทานเห็นอยู่ไหมหันหัวมาเลียวเลียผมเขาเห็นก็ผมฟางไง แมงวันเป็นอะไร เยอะเหลือเกินแต่น้ำตาไหลเป็นทางเลยจะหักลง มันเดินมาได้มั้ง